จากจุดนี้เดินต่อไปน้ำตกตาดวิมานทิพย์ต่ออีก300 เมตรเพราะปกติถ้าเกิดน้ำไม่เยอะเราจะลงทางตกเลยย้อนกลับมาอ๋อผมตรงนี้แล้วดิครับเจ็บเพราะมันเหมือนมีหนามนะตัวเนี้ยที่รองหัวครับผมครับพ่อลองหัวนะป๊อปว้าวอยู่บนยอดน้ำตกเลยไปเราไปลุยน้ำตกตาดวิมานทิพย์กันเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นพี่ระวังมันมีหลุมมากครับเอาไม้จิ้มมันมีหลุมครับนี่เป็นหลุมไปอย่างนี้เลยนะชิลเลยดิใช่หลุม พ
นั่นคือตัวน้ำตกวิมานทิพย์ครับมาครับผมไปทางนี้ครับ มีได้หมดเลยไม่มีลื่นแต่ว่าขอให้อย่าหลงครับผม อันนี้ถ้าฝนไม่ตกเหมือนเมื่อคืนนะครับน้ำมันเยอะอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นแอ่งๆเฉย ถ้าคนไม่ตกน้ำจะน้อยเลย ๆอ๋อเป็นแค่แบบแอ่งตามหลุมเนี่ยครับ อันนี้ไปริมนี้ที่มันตกไปเท่านั้นแหละ ครับผมสวัสดีครับ เขาเดินไปหน้าน้ำตกเขาไว้นะทีนี้หน้าน้ำตกเลยน้ำตกตามน้ำตกไหลแล้วมา แต่เราต้องทำเวลาหน่อยลงอีกหลายชั้น เครื่องเท้าด้วย เครื่องเท้าต้องดิวอ๋อ มันออกมาแล้วนี่หว่า เครื่องเท้าเป็นอย่างนั้นครับอยู่ก็ไม่อันตรายดูดีๆเนี่ย มันยาวครับ มันยาว ใช่รู้ว่าเขาออกแบบให้มันยาวไว้ทำไม หลุด ขอบคุณครับ ใช้มือช่วยเยอะนะเส้นทางมือพลังเอเดนเจอร์ อันนี้เราไม่ต้องเดินย้อนกลับแล้ว เพราะว่าน้ำตกไหลไม่แรงที่คิด ถ้าน้ำตกไหลแรงเนี่ย เราต้องเดินย้อนกลับไปทางเก่า อันนี้เราเดินเลาะน้ำตกลงไปเรื่อยๆเป็นชั้น นี่ก็บอกว่าเราไม่เดินกลับแล้วนะ ๆใช่บอกแล้วเรียบร้อย นี่ไม่กลับแล้วถ้าลงไปตรงนี้แล้วคือไม่กลับคือไปต่อแล้ว คืออาจจะเปียกไม่กลัวเปียกแล้ว เดี๋ยวพี่ไปดันนั่นให้ป่ะ ข้างหน้าระวังเด้อดักไว้ยันมื้นมึง โอ้โห ลงกระถางตกเย็นมื้นค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าเส้นทางมันเดี๋ยวมันลื่นถลายจับไม้ไผ่จับไม้ไผ่ตรงนี้เรามัน ไม่ต้องลื่นลงไปนะพี่ ระวังก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าช้าตรงที่เราได้ถ่ายรูปเราเรียกน้ำโลกว่า อ๋อจากนี้ไปกิโลกว่า กว่าแต่ว่าพี่แต่ว่ามันเนี่ยเราได้น้ำตก อืม น้ำตกแล้วเราหยุดจะช้าตรงนี้เราไม่ได้ลงตลอดไงมันดูเหมือนอย่างนี้ทำไมเที่ยงเลยไม่ถึงแล้วพอเราเล่นน้ำ แล้วพอเที่ยงแล้วเราเริ่มหิวแล้วเริ่มลงเร็วแล้ว แต่ว่ายากไม่ทางยากที่เรายากกว่าอันตรายกว่าไง แล้วก็ระยะทางสั้นกว่าครับทางนี้ เล่นได้เที่ยวด้วย แล้วเส้นนี้ระยะทางสั้นกว่าทางเดินใกล้เคียงกันเลย คือแต่ว่าที่เพิ่มมาก็เพิ่มตรงนั้นแหละที่เราแยกมันเนี่ย อ๋อ แต่ว่าเส้นนี้มันอาจจะยากกว่า เดี๋ยวจากนี้ต้องมีลุยน้ำไหมครับ มีลุยน้ำไหมครับ มีแบบเปียกน้ำไหมครับ เราพอลงจากนี้ไปต้องลุยน้ำ อ๋อครับ ตรงชั้นไปคือลุยน้ำเลย มัน ขาลงน้ำมันจะโดนเราแต่น้ำมันไม่ลึก เกินครึ่งตัวไหมครับ ลึกแค่ไหนนะครับพี่ รองเท้าเลยไม่ลึก อ๋อแค่ช่วงรองเท้า ผมคิดว่าครึ่งตัว ใช่ครับ โอเคครับ แต่ว่าเราจะลงเห็นจะลงยากลงน้ำตกจะโดนเรา อ๋อลองน้ำตกมันจะมาโดนพวกกล้องพวกอะไร มันจะโดนเราเราลงตามร่องน้ำ อ๋อครับแล้วผมจะได้สนใจหยิบกล้องมาหรือเปล่า เราจะกดเต้บ้านรอรับเต้น้ำเปียก อ๋อเส้นเปียก อันนี้เลย ครับผม
เสียงน้ำตกดังมากเลยครับเมื่อกี้ถ่ายตอนลงน้ำตกไม่ได้เพราะว่ามันเปียกน้ำอองจากน้ำตกครับพอดีรอบนี้ลืมหยิบเอาตัว housing ที่กันน้ำมาเลยมาดูน้ำตกแล้วค่อยๆเดินลงเลาะตัวน้ำตกไปเรื่อยๆทางลื่นมากๆเลยครับน่าจะเข้ามีย่อนๆหน่อยนึงของพี่ก็มีดุงๆการเดินน้ำตกเนี่ยเอาถุงเท้าเน่าๆมาคู่หนึ่งแล้วมาครอบรองเท้าจะเดินได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเหมือนคนข้างหน้านี่ครับครับห้องหน้าลื่นนะลื่นนะพ่อตรงนี้เนี่ยตรงนี้ลื่นนะใช่สายไปมาแล้วมาแล้วเว้ยอยากเล่น มาแล้วเว้ย อยากเล่นสไลเดอร์ ฮะมันไม่ไปแล้วอ่ะต้องไปทำพะ ต้องไปทำท้าอันนี้ได้อยู่นะเนี่ยผมเนี่ยจะไปออกลูกไปนี่คือ3 กับ 4เหรอ4 กับ 5 4 กับ 5 4 กับ 5นี่มันเป็นอย่างนี้อันนี้ชั้นที่เราเห็นสูงที่เราเล่นนะชั้น6นะ7มันสูงอ๋อเจ็ดคือที่เราไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยมันไปยากอะมันสูงยาวๆเลยนี่
ตรงนี้มันจะสวยถ้าน้ำไม่เยอะไม่สวยเลยตรงนี้ จะแห้งๆครับ ครับเมื่อกี้ผมกล้ามาอุ่นลื่นปื้นเลยนะพ่ออย่างเงี้ยนั่งเลยใช่อันนี้นะพ่อถ้าลื่นนะวูบลงไปเลยนะปูดหัวจะโขกเนี่ยดิตรงเนี้ยครับนะขอบคุณครับรอก่อน ดีๆระวัง ขอบคุณครับ ให้เป็นเจ้าของเลยจ้ะ อยากรู้เอาแผลปากกาให้ลอง ล่องเลยเหรอ ตึ้งเหยียบใครก็เหมือนคล้ายว่าคล้ายกับไม่มีใครลื่นเห็นล้ำก็ปลอดภัยครับผมครับนั่งน้ำพ่อลื่นอย่าสไลเดอร์ไปนะอยากเล่นสไลเดอร์ถ่ายรูปไปทานขึ้นไปเลยมันลื่นมากนะ ได้ครับพอดีลื่นจริงได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมเข้ามาเนี่ย แต่ว่าตกหลุมรักจะยุ่งเลยที่เราทางนี้แดงๆนี่ไม่มีสีแดง ฝากถูกใจช่องเธอจ๋าไปเที่ยวกันด้วยนะครับ